นี่เรากำลังล่องเรือที่ทะเลสาบอาชิทะเลสาบอาชิเป็นทะเลสาบที่สวยที่สุด1 ใน 3ของญี่ปุ่นอยู่ที่ฮาโกเน่ที่เรานั่งเรือจนสลัดใช่ดูเรือจนสลัดคลาส VIP กี่องศา กี่องศาตอนนี้2 องศาอากาศเย็นมากโอเคแค่นี้ก่อน